แฮปปี้วาเลนไทน์ครับ14กุมภาพันธ์2558นะครับวันแห่งความรักก็อยากจะร้องเพลงนะครับไม่หลังจากไม่ได้ร้องมานานสนิมขึ้นทั้งนิ้วทั้งลำคอนะครับเป็นเพลงค่อนข้างจะร่วมสมัยนะครับเพลงพรากรักจากละครเรื่องบางระจันโดยคุณเจนนิเฟอร์คิมนะครับก็ติดตามเพราะว่าอยากจะรู้กระแสความเคลื่อนไหวทางการเมืองที่ซ่อนอยู่ในรูปต่างๆแต่ว่าไปก็ไปชอบบรรยากาศนะครับที่ทำให้หวนนึกถึงบ้านนอกคอกนานะครับทุ่งไร่ปลายนาที่เคยอยู่นะครับบรรยากาศความรักแบบหนุ่มสาวบ้านนอกนะครับแล้วก็มีความรู้สึกร่วมนะครับของความเป็นคนไทยที่รักชาตินะครับยังไงเสียเนี่ยนะครับเราก็รู้ว่าคนไทยไม่ว่าจะสีเสื้อไหนเนี่ยก็รักบ้านเกิดเมืองนอนทั้งนั้นนะครับก็เลยถือโอกาสนี้จะร้องเพลงนะครับพรากรักนะครับแบบผ่อนคลายนะครับตัวเองไม่ได้ร้องเพลงมานานเอาฟังก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวค่อยคุยกันต่อนะครับตะวันมันคงบนฟ้าไกลหนึ่งดวงหรือไทยจะมั่นในรักเธอเมื่อโชคชะตาลิขิตให้พบเจอจะรักแค่เธอไม่ยอมเปลี่ยนใจจะร้ายจะดีอย่างไรไม่เคยสนใจจะอยู่กับเธอวันนี้จะร้อนจะเย็นจะขอเผชิญข้างเธอคนดีสัญญาจะมีแต่กันและกันขอให้ฟ้าพรากเราให้ห่างไม่มีทางพรากใจของฉันสองดวงใจจะเคียงคู่กันไม่มีวันห่างหายหากวันใดฟ้าจะพรากใจก็คงทำได้เพียงความตายจากวันนี้ถึงวันสุดท้ายจะรักเธอดังลมหายใจผู้เดียวได้มีรักประกายในหัวใจมืดมัวเท่าไรก็ยังไม่มืดมนสักวันชะตาอาจเปลี่ยนให้ทุกทนแต่เราสองคนไม่ยอมเปลี่ยนใจจะร้ายจะดีอย่างไรไม่เคยสนใจจะอยู่กับเธอวันนี้จะร้อนจะเย็นจะขอเผชิญข้างเธอคนดีสัญญาจะมีแต่กันและกันขอให้ฟ้าพรากเราให้ห่างไม่มีทางพรากใจของฉันสองดวงใจจะเคียงคู่กันไม่มีวันห่างหายจากวันใดฟ้าจะพรากใจก็คงทำได้เพียงความตายจากวันนี้ถึงวันสุดท้ายจะรักเธอดังลมหายใจผู้เดียวจากวันนี้ถึงวันสุดท้ายจะรักเธอดังลมหายใจผู้เดียวโอ้สนิมจับมือนะครับเนี่ยเป็นรอย
ไม่ได้เล่นนานแล้วครับแล้วก็เพลงไม่คุ้นด้วยนะครับคีย์ต่ำด้วยนี่เป็นข้อแก้ตัวนะครับแต่จริงยังไงก็แล้วแต่ครับสาระคือนะครับเราเป็นคนร่วมชาตินะครับถ้าล้วงไปให้ลึกถึงก้นบึ้งของหัวใจแล้วก็เราก็เป็นเลือดไทยนะครับแล้วก็มีจิตสำนึกรักชาตินะครับแล้วพี่น้องที่นะมีความเห็นต่างทางการเมืองก็เป็นพี่น้องร่วมชาตินะครับถือว่าความขัดแย้งต่างๆที่มันเกิดขึ้นเนี่ยวันนี้เนี่ยเราเห็นแล้วว่านะครับเผด็จการซึ่งเป็นคนกลุ่มน้อยที่ต้องการจะครอบงำประเทศนั้นได้นำพาประเทศไปสู่จุดที่ไม่น่าเชื่อนะครับ10ปีให้หลังเนี่ยนะครับเรามองประเทศไทยแล้วเนี่ยน่าใจหายนะครับทีนี้ทางที่เราจะก้าวออกจากห้วงเหวตรงนี้ผมว่าความรักนะครับน่าจะเป็นคำตอบสำคัญคำตอบหนึ่งนะครับความรักในที่นี้ก็คือการเป็นพี่น้องที่รักนะครับในแผ่นดินเกิดร่วมกันแล้วก็ความสัมพันธ์ที่ต้องมีชะตากรรมร่วมกันนั้นก็เหมือนพี่น้องบ้านบางระจันนะครับวันนี้นะครับเราจะไปโยนว่าคนนั้นคนนี้นะครับเป็นคนผิดคนถูกอย่างไรเนี่ยนะครับคงไม่เกิดประโยชน์ถ้าจะต้องมาห้ามหันกันเองนะครับแล้วการที่วันนี้ชนชั้นปกครองเขาบอกว่าคนที่ลุกขึ้นมาวิพากษ์วิจารณ์บ้านเมืองวิพากษ์วิจารณ์สิ่งชั่วร้ายที่เกิดขึ้นนั้นเป็นคนที่ต้องการทำให้เกิดการแตกแยกนะครับพี่น้องอย่าเข้าใจผิดอย่าหลงเป็นทาสของเผด็จการนะครับเขาพูดอย่างนั้นเพราะเขาต้องการจะครอบงำเราต่อไปแล้วก็ใช้อำนาจที่มันผิดต่อไปพี่น้องจะต้องเข้าใจว่าแผ่นดินนี้นะครับเป็นของทุกคนไม่มีใครใหญ่กว่าใครแล้วก็ชะตากรรมต่างๆนั้นแต่ถ้ามันเกิดขึ้นบ้านเมืองเสียหายพวกเราพี่น้องรุ่นลูกรุ่นหลานนะครับก็จะต้องรับเคราะห์กรรมวันนี้เราจะต้องมาแก้ปัญหาร่วมกันถามใจตัวเองว่าเรารักบ้านเมืองหรือไม่นะครับแล้วคนที่มองว่าเป็นศัตรูจะฆ่าจะคันฟันกันนั้นเป็นศัตรูจริงๆแล้วจริงๆแล้วหรือที่แท้แล้วนั้นเป็นพี่น้องร่วมชาตินะครับร่วมสายเลือดร่วมแผ่นดินเกิดแล้วก็จะต้องร่วมรับชะตากรรมด้วยกันวันนี้นะครับ อยากจะฝากคลิปที่คุยกับหลวงตาเมื่อเช้าในเรื่องของการต่อสู้ที่จะป้องกันไม่ให้มีการฆ่าฟันประชาชนหรือหลอกลวงให้ประชาชนมาฆ่ามาฟันกันอีกนะครับเรารักกันนะครับสารสัมพันธ์นะครับพูดที่สุดแล้วเราก็เป็นเพื่อนร่วมโลกนะครับเป็นสัตว์ร่วมโลกเพื่อนร่วมทุกข์นะครับก็โดยเฉพาะยิ่งมันมากกว่านั้นก็คือเป็นเพื่อนร่วมชาตินะครับร่วมแผ่นดินเกิดก็อยากจะให้รักกันนะครับเหมือนกับในเพลงนี้ในเพลงนี้นะครับที่ยังไงเสียเนี่ยสัมพันธ์ของความเป็นพี่น้องร่วมชาติไทยนะครับร่วมแผ่นดินสยามเนี่ยก็คงจะไม่สามารถถูกตัดขาดไปได้นะครับอะไรเสียก็ไม่มีใครมารักบ้านเกิดเมืองนอนเรานะครับแผ่นดินไทยเท่ากับพวกเราที่รักเพียงแต่ว่าจะต้องรักด้วยสติปัญญานะครับแล้วก็ช่วยกันมองหาหลักหาเกณฑ์มาแก้ปัญหาตรงนี้ให้ได้อย่าไปหลงใช้ความรุนแรงแล้วฆ่าฟันกันโดยที่เป็นเครื่องมือของชนชั้นปกครองดังที่เกิดขึ้นมาแล้วในอดีตนะครับด้วยความรักและปรารถนาดีกับทุกท่านนะครับขออวยพรให้คุณพระศรีรัตนตรัยนะครับโดนบันดาลให้พี่น้องทุกท่านที่ได้รับชมคลิปนี้และที่ไม่ได้ชมนะครับขอให้อบอวลด้วยความรักในตัวเองในครอบครัวนะครับเผื่อแผ่แบ่งปันไปให้คนที่อยู่รอบข้างสิ่งแวดล้อมธรรมชาติสัตว์นะครับสิ่งสารสัตว์ทั้งหลายนะครับให้โลกนี้มันน่าอยู่ยิ่งขึ้นนะครับขอให้วันแห่งความรักนี้เป็นวันที่มีการเผยแพร่ความรู้สึกที่ดีงามละเอียดอ่อนความรู้สึกที่เป็นคุณต่อกันให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ขอให้ความรักอบอวลอยู่ในใจพี่น้องนะครับตลอดไปนะครับสวัสดีครับ